พี่น้องครับเคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าทะเลทรายที่แห้งแล้งมีแต่ทรายร้อนๆปลูกอะไรก็ตายมันจะกลายมาเป็นขุมทรัพย์ที่สร้างทั้งไฟฟ้าให้เราใช้แถมยังปลูกผักเลี้ยงแกะได้ในเวลาเดียวกันได้ด้วยจริงเหรอหลายคนคงคิดว่าแอดเนี่ยมโนหรือเปล่า ทะเลทรายร้อนตับแตกขนาดอูฐยังร้องไห้เนี่ยแล้วจะเอาอะไรไปปลูกผักเลี้ยงสัตว์แต่พี่น้องครับเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆบนโลกใบนี้ครับพี่หมีแพนด้าหรือประเทศจีนเนี่ยเขาโชว์ล้ำเสกทะเลทรายแห้งแล้งพื้นที่ขนาดใหญ่กว่ากรุงเทพบ้านเราทั้งเมืองอีกเด้อครับพี่น้องจากที่เคยมีแต่ผืนทรายว่างเปล่าตอนเนี้ยเขากลับเปลี่ยนมันให้กลายเป็นทุ่งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดยักษ์สุดลูกหูลูกตาที่แฝงไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีมีฝูงแกะเนี่ยเดินเล็มหญ้ากันหน้าตาเฉยเลยไหมคำถามคือแล้วเรื่องเนี้ยมันมาเกี่ยวอะไรกับชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเขาเนาะแอดว่ามันเกี่ยวเต็มครับพี่น้องเพราะบ้านเราเนี่ยแดดแรงไม่แพ้ใครแน่นอน ค่าไฟเนี่ยก็มีแนวโน้มแพงขึ้นส่วนเกษตรกรบ้านเราก็ต้องสู้กับภัยแล้งน้ำไม่พอใช้ปลูกอะไรก็ราคาตกต่ำเรื่องราวที่แอดจะเล่าให้ฟังวันเนี่ยอาจจะเป็นประกายไอเดียเล็กๆในความมืดที่จะทำให้เราเห็นว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงแดดที่บ้านเราให้กลายเป็นทั้งเงินทั้งอาหารและความมั่นคงทางครอบครัวเราได้อย่างไรเนาะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่อง Mandarin Tech ด้วยด้วยครับฝรั่งเขาเรียกเทคนี้ว่า Agri PV ภาษาบ้านๆเราก็คือระบบกสิกรรมใต้เงาโซลาร์เซลล์หรือการทำเกษตรควบคู่กับการผลิตไฟฟ้านั่นเองครับผมจริงๆไอเดียเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วยครับมีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันคิดไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524นู่นแล้วแต่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครสนใจเพราะที่ดินยังเหลือเฟือแต่วันเนี้ยโลกเราเปลี่ยนไปประชากรเยอะขึ้นที่ดินทำกินก็น้อยลงแถมกระแสรักโลกไม่อยากใช้ถ่านหินผลิตไฟฟ้าก็มาแรงจีนในฐานะพี่ใหญ่โรงงานโลกที่ใช้ไฟปีละเยอะมากๆเนี่ยก็เลยเก็ตไอเดียว่าในเมื่อเราต้องการไฟฟ้าสะอาดตั้งเยอะและเราก็ไม่อยากจะเสียที่ดินปลูกข้าวปลูกพืชไปทำฟาร์มโซลาร์เซลล์เฉยๆเนี่ยงั้นเราก็เอาสองเรื่องเนี้ยมาฟิชเจอริงกันดีกว่าเนอะ yeah. แต่พี่น้องครับการจะไปตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในทะเลทรายแถบมองโกเลียในเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเราไปติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านด้วยครับพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันคือทะเลทรายอันโหดร้ายกลางวันเนี่ยร้อนตับแตกผิวทรายร้อนระอุทะลุ60องศาเซลเซียสลมพัดทีทรายก็เคลื่อนย้ายเหมือนคลื่นทะเลวิศวกรจีนเขาต้องแก้ปัญหาใหญ่ๆเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ครับขั้นแรกตอกเสาเข็มสู้ทรายเคลื่อนถ้าติดแผงโซลาร์เซลล์แบบเตี้ยๆติดดินเหมือนที่อื่นแกะก็จะเข้าไปเดินไม่ได้ผักก็ปลูกไม่ได้รถไถก็วิ่งไม่ได้จีนเขาก็เลยออกแบบโครงสร้างใหม่ทั้งหมดยกแผงให้สูงพ้นพื้นดินขึ้นไป 2-5 เมตรเลยครับพี่น้องเพื่อให้ข้างใต้เนี่ยโล่งโปร่งสบายรถวิ่งเข้าออกได้สัตว์เดินได้แต่ปัญหาคือทรายมันร่วนลมพัดแรงกว่า120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแผงอาจจะปลิวหายได้เขาเลยต้องใช้เครื่องจักรไฮดรอลิกขนาดยักษ์วิ่งเข้าไปตอกเสาเข็มเหล็กกล้าลึกลงไปใต้ผืนทรายตั้งแต่ 1.5 ถึง 3 เมตรครับคิดดูนะครับในโครงการหนึ่งเนี่ยเขาตอกเสาเข็มแบบนี้ไป 1-2 ล้านต้นโดยใช้ระบบดาวเทียม GPS และเลเซอร์ล็อกตำแหน่งให้เป๊ะทุกต้นเพื่อสร้างโครงเหล็กชุบสังกะสีและอลูมิเนียมที่แข็งแกร่งสุดๆทนแดดทนลมพายุทะเลทรายได้สบายขั้นที่ 2 ร่มเงาอัจฉริยะหมุนตามดวงอาทิตย์พอกางโครงสร้างเสร็จเขาก็ขนแผงโซลาร์เซลล์นับล้านแผงมาติดตั้งความเจ๋งอยู่ที่แผงพวกเนี้ยไม่ได้ตั้งอยู่เฉยๆนะครับพี่น้องแต่มันเป็นระบบแกนเดี่ยวหมุนตามตะวันตั้งแต่เช้ายันค่ำพระอาทิตย์ย้ายไปทางไหนแผงมันก็จะค่อยๆเอนหน้าตามไปเองอัตโนมัติเพื่อให้รับแดดได้ดีที่สุดซึ่งช่วยให้ผลิตไฟฟ้าเพิ่มจากเดิมถึง 15-25% แต่นอกจากจะได้ไฟเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
ของแถมที่คาดไม่ถึงคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นคือการเอนแผงไปมาเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนร่มเงาอัจฉริยะหรือเป็นหลังคาคอยคุมปริมาณแสงแดดและร่มเงาที่ตกกระทบพื้นทรายด้านล่างครับไม่ให้ดินโดนแดดเผาตรงๆจนแห้งแล้งเกินไปขั้นที่3ครับวางระบบน้ำใต้ดินและบำรุงดินเมื่อมีร่มเงาบังแดดให้แล้วผิวทรายก็ไม่ร้อนเกินไปเนาะแต่มันยังไม่มีน้ำวิศวกรจีนเขาเลยเดินสายท่อน้ำหยดยาวเป็นร้อยกิโลซ่อนไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อจ่ายน้ำตรงเข้าสู่รากพืชเลยไม่ฉีดพ่นบนผิวดินให้ระเหยทิ้งเปล่าๆนะครับพร้อมทั้งใส่ปุ๋ยอินทรีย์สารปรับปรุงดินและจุลินทรีย์ตัวดีๆเข้าไปครับเพื่อช่วยให้ทรายเนี่ยเก็บความชื้นและกลับมามีสารอาหารอีกครั้งขั้นสุดท้ายครับช่วงแรกๆเขาปลูกพืชทนแรงสุดๆก่อนเช่นหญ้าอัลฟาฟาหญ้าไรกราสเพื่อให้รากของมันเนี่ยช่วยยึดเกาะหน้าดินไม่ให้ทรายปลิวพอผ่านไปสักพักดินเริ่มดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นเขาก็ขยับขยายไปปลูกพืชที่มีราคาแพงและเป็นที่ต้องการของตลาดเช่นโกจิเบอร์รี่รากชะเอมเทศและสมุนไพรจีนครับซึ่งพืชพวกเนี้ยขายได้ราคาดีกว่าหญ้าธรรมดาหลายเท่าตัวเด้อเฉพาะอุตสาหกรรมโกจิเบอร์รี่อย่างเดียวตอนเนี้ยทำเงินให้เขาปีละกว่า 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆแสนกว่าล้านบาทไทยเลยทีเดียวครับพี่น้องเรื่องพวกเนี้ยพอมองลึกลงไปแล้วมันเป็นอะไรที่วินได้ประโยชน์เกื้อกูลกันแบบ3เด้งเลยครับเด้อเด้งที่1คือแผงโซล่าเนี่ยบังแดดลดการระเหยของน้ำลงได้ถึง 50%ทำให้ประหยัดน้ำในการทำเกษตรไปครึ่งหนึ่งเลยครับแถมน้องแกะที่ชาวบ้านเลี้ยงเนี่ยก็มาเดินหลบแดดใต้แผงโซลาร์เซลล์ได้มีหญ้าสดๆให้กินอิ่มท้องวันละ 2-4 กิโลต่อตัวโดยที่เจ้าของเนี่ยไม่ต้องต้อนไปไหนไกลเลยแม่ Oh yes เด้งที่2พอน้องแกะมากินหญ้าแกะก็ทำหน้าที่เป็นเครื่องตัดหญ้าธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องจ้างคนมาตัดช่วยลดความเสี่ยงไฟไหม้จากหญ้าแห้งในหน้าแล้งแถมขี้แกะเนี่ยก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีบำรุงดินอีกต่อยิ่งไปกว่านั้นพอมีพืชคลุมดินฝุ่นทรายก็ไม่ฟุ้งกระจายแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็สะอาดไม่มีฝุ่นมาเกาะบังแสงทำให้ผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลาเด้งที่3คือพลิกฟื้นสิ่งแวดล้อมจากทะเลทรายที่มีพืชอยู่ไม่ถึง100ชนิดพอทำระบบเนี่ยผ่านไปหลายปีปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิตและพืชพันธุ์เพิ่มขึ้นเป็นกว่า530ชนิดตอนเนี้ยจีนเขาบรรจุเรื่องนี้เข้าเป็นกลยุทธ์ระดับชาติในการต่อสู้กับภัยแล้งโดยตั้งเป้าว่าจะฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมให้ได้พื้นที่กว้างกว่ากรุงลอนดอนถึง4เท่าภายในปีคศ2030ด้วยครับว้าว แนวโน้มระดับโลกตอนเนี้ยไม่ใช่แค่จีนนะครับในฝั่งยุโรปอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์เขาก็เอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปค่อมเหนือแปลงปลูกลูกราสเบอร์รี่แทนการใช้พลาสติกคลุมแบบเดิมผลปรากฏว่านอกจากจะผลิตไฟฟ้าได้แล้วแผงโซลาร์เซลล์ยังช่วยปกป้องลูกไม้จากพายุลูกเห็บและอากาศแปรปรวนได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ผลผลิตออกมาล้นหลามคุณภาพดีเหมือนเดิมเป๊ะทีเนี้ยหันกลับมามองบ้านเราบ้างเนาะไทยเราเนี่ยไม่มีทะเลทรายอันกว้างใหญ่แบบจีนก็จริงแต่สิ่งที่เรามีและไม่แพ้ใครในโลกคือแสงแดดครับบ้านเราได้ชื่อว่ามี2ฤดูคือฤดูร้อนและฤดูร้อนตับแตก แดดบ้านเราเนี่ยร้อนจนบางทีพืชผักในสวนเหี่ยวเฉาตายเกษตรกรบ้านเราเนี่ยเจอปัญหาซ้ำซากทุกปีคือหน้าแล้งไม่มีน้ำหน้าฝนน้ำท่วมพืชผลราคาตกต่ำค่าไฟแพงกระเป๋าฉีกปัจจุบันในไทยเราเนี่ยมีการพูดถึงการทำโซลาร์เซลล์ลอยน้ำตามเขื่อนใหญ่ๆบ้างแล้วหรือบางพื้นที่พี่น้องเกษตรกรก็เริ่มติดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำเข้านากันเองแต่ถ้าจะพูดถึงการทำAgri PV หรือกสิกรรมใต้เงาโซลาร์เซลล์แบบครบวงจรเนี่ยบ้านเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆพูดง่ายๆก็คือยังอยู่ในช่วงเพราะต้นกล้าทางความคิดและเริ่มมีการทดลองทำแยกกันอยู่เป็นหย่อมๆส่วนเรื่องของภาครัฐนั่นเลยครับไม่ต้องพูดถึงเลยเด้อยังไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับพี่น้อง ที่เห็นแสงริบหรี่มีความหวังอยู่ทุกวันเนี่ยก็มีแต่ภาคประชาชน
และพวกเราชาวบ้านนี่แหละครับที่ช่วยกันศึกษาและพยายามดิ้นรนทำกันไปเองตามมีตามเกิดนะครับพี่น้อง สรุปเรื่องราวจากทะเลทรายประเทศจีนในวันเนี้ยสอนให้เราเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งว่าความมั่งคั่งและทางรอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีที่ดินดีแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าเรามีไอเดียในการสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีอยู่ยังไงต่างหากครับแดดที่ร้อนระอุในบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคเลยครับแต่มันคือขุมทรัพย์ชิ้นโตที่รอให้พวกเราคนตัวเล็กๆเนี่ยหยิบเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิตบ้านๆของเราเด้อไม่แน่นะครับวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นทุ่งนาทุ่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้านเรามีแผงร่มเงาอัจฉริยะแบบเนี้ยคอยช่วยบังแดดบังฝนและสร้างรายได้หล่อเลี้ยงชุมชนให้อยู่ดีกินดีกันทั่วหน้าด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ